ครับเอาครับที่40 บาทครับได้นะจ๊ะมันยากไปได้นะจ๊ะยากไปได้จ้าก่อนนะก่อนได้นะจ๊ะการถ่ายทำไว้นานมากเลยนี่นะชื่อว่าถนนทางแตก20 บาทครับ ได้นะจ๊ะมันยากไปเลยจ้า 20 บาทครับใช่พออยากคือบอกชื่อด้วยกันสวัสดีครับ 20 บาทครับ ดอกกระโดนไม่ร้อนนะคะ ไม่หิวไหมป้าถ่ายบอกชมเข้าแล้ว
อ้าวข้าวเลยข้าวรีบตักจะไปทำขายเองหรือเปล่า วิธีการแต่ไม่รู้วิธีทำก็มีสูตรของเรา จะแกะจนได้นะแม่ ให้แกะ หวานน้อย ก็มีวันที่มันมีขั้นอยู่จะมีนาเด